มาพวงนั่นเลยครับตามมาเลยครับแต่ไม่กัดครับวิ่งอยู่ข้างหน้านู่นนะถ้าโชคดีผมก็เอาขึ้นมาให้ดูตัวนะโชคไม่ดีก็ไม่กัดเลยครับผมตีไปฝั่งนี้ก่อนขอดอกนี้ให้โดนเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเสร็จผมแล้วครับสวัสดีครับวันนี้เราจะไปที่ต้นน้ำนะครับในน้ำหาปลาพวงว่าจะมีหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่กระสุนน้อยๆมีแน่ๆครับเดี๋ยวไงก็ติดตามชมกันต่อไปครับ
หนูตีตรงนู้นกันใช้ดีดเอาครับพี่ต้นหรือว่าทอยเอาอะใช้ทอยเอาเบาทอยอย่างนั้นอ่ะปล่อยจมหน่อยแล้วลากโอเคสวยงามแบบนั้นนะครับทอยเอาลูกที่มันน้อยมันซ่อนอยู่ใต้หินน่ะเจอปลาพวงครับเป็นฝูงนะครับข้างหน้านะครับรู้สึกน้ำจะน้อยลงครับน้ำน้อยไปนิดครับวันนี้เราก็ให้เดินทางมาครับเป็นหมายป้าพวงนะครับก็น้ำช่วงนี้น้อยครับสมบุกสมบันนิดนึงครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าครับผมตรงนี้ก็น่าสนใจครับเป็นวังลึกๆนิดนึงดีดเราอยู่ครับเผื่อฟุกต้นลงมาครับต้นมองข้างบนด้วยนะถอนหายใจแรงครับเหนื่อยไหมอันนี้แหละหมายปลาพวงที่บอกอ่ะเวลาตีสตรีมมันจะเหนื่อยหน่อยลูกฝึกไว้ให้หนูหยอดไปได้ข้างหน้าเนี่ยรู้สึกอันนี้มันไม่ค่อยเกาะหัวเลยนี่เกือบจะหลุดมันลื่นครับ
ต้องยืมสปูนหน่อยลูกเอาคันหนูไม้พ่อยืมมาโอเคครับถือไว้เดี๋ยวพ่อลองสปูนนี่สปูนมันจมเร็วกว่าโอ้โหพันยับเลยลูกชายพ่อน่ามีมากเลยครับตรงนี้น่ามีมากๆเลยน่าโดนนะตรงนี้ขออีกทีตรงนี้น โอ้อืมมันต้องไปเข้าลึกกว่าเดิมเหรอ ใช่ครับมันจะอยู่ตามน้ำตกเงี้ยลูกปลาพวงนะเราต้องดิ่งเหยื่อไปหาเขาโอเคครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับคาดว่าจะมีตัวปลาพวงครับตอนนี้เราก็เดินมาได้ทักระยะหนึ่งนะครับนี่ที่ต้นนะครับก็หวังว่าวันนี้คงจะได้ประสบความสำเร็จสักช็อตสองช็อตครับเดี๋ยวเจอกันครับผมโอเคป่ะเสร็จแล้วโอ้อันนี้เป็นกระสูบน้อยนะครับต้นหยอดไปเลยลูกต้นหยอดไปในหลุมเลยปางซ่อนอยู่ในหลุมลูกใจเย็นๆแกะสวยๆเป็นกระสูบน้อยนะครับ มีใหญ่กวันนี้ลูกกี่พ่อเห็นตามมาอยู่ในหลุมนะลูก
หยอดไปนิ่งๆก่อนแล้วหนูก็ค่อยสาวกลับมา อืม ปล่อยครับทุกคนครับเนี่ยหยอดไปเงี้ยให้จมก่อน ไปในไกลได้ไงอ่ะอุ้ยเออเข้าไปในปลาพวงเห็นตัวครับ แต่ไม่กินเบ็ดครับ วิ่งมาโฉบด้านนี้เลยครับ ตามมาปะลูกมันตามมาปะ ไม่ตาย มันอยู่ในหลุมเนี่ยลูก สูบใหญ่ปลาพวงอยู่หลุมเดียวกันนี่แหละตอนนี้มันจะตียังไงโอ้ยเจอก่อนครับ ตีลำบากนิดนึงลูก มันหลุมมันเล็ก หลุมเนี้ยหลุมพ่อเนี่ยเต็มเลยกระสูบเนี่ยเห็นปะเห็นปลากระสูบมาเต็มเลยปะเนี่ยปลากระสูบมาเต็มหนูไม่หยอดไปอะหนูก็หยอดไปลูก เอามาเลย ไม่ต้องไปถึงฝั่งขนาดนั้น โอ้ยหมายชีวิตลูกชายผม นั่นแหละปล่อยจมก่อนปล่อยจมก่อนปล่อยจมดิ่งไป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 โอเคกระตุกนิดนึงกระตุกสาวช้ากระตุกนั่นแหละเร็วสาวดิมันมาแล้วป่าพวงด้วยนะลูกโอ้โหเอาไม่หย่อนลงไปไกลกว่านั้นอีกลูกนั่นแหละกระตุกขึ้นมาโอ้โหเป็นดงเลยพี่ต้นเห็นด้วยตาเปล่านะครับเป็นพวงเลยครับปล่อยจนนี้ไปจะหนีป่ะเนี่ย
เราไปปล่อยไกลๆก่อนครับพี่ต้นหย่อนปล่อยให้จมเลย จมลึกๆเห็นปะปลาตามมาแล้วลูกมันจะโอ้โหมันจะไม่ค่อยหวานแหววเท่าไหร่ในป่ามันลำบากนิดนึงแต่มันก็ได้ปลาที่หายากลูกน้ำมันน้อยลงน้ำมันไม่ไหลน้ำมันใสด้วยมีตัวน้อยตามมาตัวใหญ่ตามมาด้วยเกือบแล้วทีที่ 3ปล่อยจมนิดนึงนะเห็นปะแล้วก็ชากมาเห็นปะอันนั้นหางแดงๆน่าจะเป็นปลากระสูบแล้ววิ่งไปนู่นขออีกทีไม่ดุเลยมันชอบสปูนไหมลูกเอาสปูนไหมพ่อเลยโอ้โหเจอย่าเจ้าชู้ไปย่าเจ้าชู้โอเคไปคันหลบไหนลูกไม่สนใจครับโอ้ยมีตัวนะโอเคหาหลุมต่อไปตามมาครับเอาพวงครับตามมาครับขอให้มีความหวังโอ้โหเสียดายไม่ชาร์จครับเห็นเลยครับเสียดายชอบน้ำไหลๆจริงครับเสียดายไม่ได้เอาโตมาให้ดูครับโอ้โหตัวใช้ได้เลยพี่ต้นนี้หยอดในหลุมเนี้ยลูกมาหยอดในหลุมเนี้ยเสียดายครับตามมาไม่ตัด
น้ำมันน้อยครับไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีแอ่งอะไรไหมครับมาพวงนั่นเลยครับตามมาเลยครับแต่ไม่กัดครับวิ่งอยู่ข้างหน้านู่นนะถ้าโชคดีผมก็เอาขึ้นมาให้ดูตัวนะโชคไม่ดีก็ไม่กัดเลยครับผมตีไปฝั่งนี้ก่อนขอดอกนี้ให้โดนเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเสร็จผมแล้วครับเสร็จผมแล้วครับเสร็จผมแล้วครับปลาพวงทองครับโอเคครับปลาพวงทองครับพวงทองครับพวงทองครับนี่สักครู่นะครับพวงทองอ่ะได้ไม่เจ็บนะลูกนะใจเย็นลูกใจเย็นครับใจเย็นครับแรงดีมากเลยโอเคครับอันนี้เป็นปลาพวงทองนะครับปลาพวงทองครับสีอาจจะไม่สวยหน่อยนะครับเดี๋ยวทำการปล่อยนะครับค้นหาจนเจอครับนี่ครับปล่อยเขาหน่อยครับปล่อยปึ๊บโอเคบายบายครับไปนู่นแล้วครับคันพ่อไปไหน ไปนู่นแล้วครับคุณพ่อระวังเหยียบนะลูกนะร้อยครับพี่ต้นจัดมาแล้วครับโอเคอ่ะยกคันขึ้นนี่ลูกยกคันขึ้นสาวมานี้ครับใกล้ๆนี้โอเคใกล้ๆต้องติดไหมครับ ไปจับปลายสายโอเคติดครับจับปลายสายชูขึ้นชูจับนี้จับนิ่งๆจับที่ตัวสปูนจับที่ตัวสปูนจับที่เหยื่ออันนี้นิ่งนิ่งโอเคนิ่งๆนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วครับของพี่ต้นนะครับเดี๋ยวทำการถ่ายรูปแล้วปล่อยนะครับโอเคครับทำการปล่อยนะครับพี่ต้นจับดีๆแกว่งดีๆก่อนจับที่หางเขาก่อนจับที่หางหันมาหาพ่อเนี่ยจับที่หางเขาลงน้ำลงน้ำโอเคปลดคิปเปอร์ปึ๊บปลดให้เข้าไปปึ๊บโอเคไปแล้วนู่นไปนู่นแล้วโอเคครับโอ้โหว่าเป็นฝูงเลยลูกอันนี้ฝูงไม่ใช่ฝูงกระสูบเนี่ยฝูงไม่ได้ต้องตีไกลๆลูกเขาระแวงจัดโอเคเงียบไปแล้วครับเดี๋ยวเราย้ายที่ใหม่ก่อนครับผมทำเลหน้ามีครับแต่ไม่รู้ว่ามีตัวเปล่าดิดไปก่อนทีนึงมีตอดครับไม่รู้ว่ากระสุกหรือพวงครับติดไปทีโอ้โหขึ้นต้นไม้ไปแล้วโอเคลงน้ำแล้วครับดิกหญ้าครับที่แคบโอเคครับพี่ต้นตรงนั้นเลยเผื่อเจอทีมอยู่ใกล้ๆก็มีลูกหยอดเงี้ยหรือหยอดไปที่น้ำเชี่ยวๆอย่างเงี้ยป่ะหนูก็สาวมาถ้ามีตัวเขากัดเลย
เคครับไม่น่ามีตัวแล้วครับนะรออีกทีโอ้ยไปไหนแล้วไหนเนี่ยเซ็งแล้วครับทีนี้ต้องเดินข้ามฝั่งครับทีนี้ก็น่าสนใจครับจะแม่นหรือเปล่าเนี่ยไม่มีครับต้องตีข้างหน้าได้ลูกหลุมนั้นน่าจะมีครับมีตัวผมเบื่อเป็ดนี่จังเลยซื้อเล็กกว่านี้ก็ไม่มีแล้วครับจ้านหัวหินนี่วิ่งสวนเข้าไปนู่นนะครับผมทางบังคับครับต้องมาทางน้ำครับพอย่ำข้างล่างปลาพวงก็ขึ้นแบงบนนู่นเลยครับข้างหน้าเป็นเวิร์กครับเดี๋ยวขึ้นฝั่งก่อนขึ้นจะได้น้อยๆแอบอยู่หลังหินมั่งเราแอบอยู่หลังหินแต่มันตื้นไปข้างหน้าครับก็ดีกว่าไม่ทำอะไรครับตีไปก่อนเผื่อฟุกครับพี่เข็มเล่นซะงั้นต้นครับทางนี้ครับพี่ต้นทางนั้นไม่ได้พี่ต้นมีคลื่นต้นทางนี้ลูกปลาพวงวิ่งสวนขึ้นไปตัวนึงอะอ้าวเรียบร้อยหิน โอเคครับเจอข้างหน้าหนูตีโค้งๆโด่งๆไปก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวพ่อตีดูเด้อเห็นปะตรงหน้าน้ำเขียวปีน่ะมันเป็นเวิร์กเห็นปะเบาไม่ใช่แบบนั้นข้างบนโล่งเห็นไหมตีเนี่ยตีผ่านไปเนี่ยเห็นปะชิดฝั่งนู้นให้มากที่สุดเนี่ยมันก็สาวมาเนี่ยเนี่ยเห็นปะตามอะไรมาเนี่ยเห็นปะเห็นปลาตามมาปลาพวงตามมาไหมเห็นไหมทีเนี้ยหนูตีสปูนน่ะชิดขอบโน้นขอบโน้นเห็นปะหนูก็สาวมาใหม่ตรงนี้มันตื้นนู่นน่ะปลาใหญ่แอบอยู่ในคุ้งนั้นหมดเลย
อ่ะตีพ่อให้โอกาสตีฝั่งนู้นเห็นไหมครับไปนู่นแล้วครับฝูงหนึ่งเอาพวงครับไปนู่นฝูงนึงแล้วครับต้องค่อยๆย่องไปครับพี่ต้นตามมาช้าๆลูกโอ้ยปลาอะไรครับเนี่ยน่าจะกระสูบหรือปลาพวงโอ้โหมาแล้วครับโอ้ยหลุดไปแล้วครับปลาพวงสีทองอลามเลยเรียบร้อยหลุดไปเลยครับโอ้โหเสียดายอ้าวดูกระสูบครับเขายังตามมาอีกครับสูบน้อยยกเหยื่อขึ้นนะครับยังตามมาเลยนะหลุดไปแล้วปลาพวงครับปลาพวงโอเคแต่พี่ต้นเขาตีถอยหลังไม่ได้นะลูกอ่ะวางลึกๆเนี่ยหรือถ้าโล่งๆมันหัวหนูตีได้โล่งๆมันหัวหนูก่อนตีได้กะจังหวะดีๆตีไปก่อนปีนข้ามไปก่อนปีนขึ้นไปนู้นข้างบนไปตามหินนี่ไปขึ้นไปครับโอเคขึ้นไปเลยไปให้ไวไปให้ไวลูกนั่นแหละสี่ขาสี่เขอก็ไปพ่อเดินไปทางนี้โอเคหนูเดินทางนี้ทางนี้พ่อบังเอาไว้ไปโอเคไปอีกขุบหนึ่งตามพ่อมาทีนี้เดินตามพ่อนะโอเคมาครับเราต้องเดินผ่านน้ำตกตรงนี้ไปใช่ไหมระวังลื่นก้อนนี้นะเห็นป่ะเดินตามพ่อก้าวลึกๆก้าวนี่ปึ๊บมาจับมือพ่อไว้ก่อนอย่าโดดมันลื่นอันนี้มาปุ๊บจับมือพ่อมา1 2โดดโอเคกูดทีนี้หนูเดินได้แล้วเอาคันหนูไปแป๊บนึงโอเคอย่าไปดีนะโอเคมาเนี้ยครับอันนี้มันน่าจะมีตัวพี่ต้นกี้มันกินมันหลุดไปทีหนูหย่อนไปเนี่ยหนูหย่อนสปูนมาหนูก็เขย่าถ้ามีตัวมันจะขึ้นมากัดเลยหย่อนสปูนไปให้จมไปถึงพื้นปล่อยไปเลยเขย่าหน่อยเขย่ามันแป๊บสาวขึ้นมาโอเคไปต่อไม่น่าจะมีแล้วครับชุดโอเคปึ๊บเดี๋ยวไปเจอข้างหน้าครับ
เฮ้ยหย่อนหลุมนี้ก่อนดีกว่าขอดีบหลุมนี้หน่อยครับขอดีบอีกทีครับโอ้ยเรียบร้อยเด้งไปบนต้นไม้เลยครับโอเคเดี๋ยวปลดเหยื่อโอ้เป็นกระสูบน้อยพี่ต้นอยู่ไหนก่อนครับอย่าเพิ่งย่ำน้ำนะมันมีปลาพวงหน้าหนูตีได้เลยเป็นกระสูบน้อยครับสูบน้อยนะครับต้นตีมันจะยากๆนิดนึงอะลูกต้องตีข้ามหินไปทำไมปลาพวงไม่กัดนะครับกัดกระสูบครับลงไปข้างล่างแล้วเมื่อกี้ลองตามไปดูโอเคไม่กัดนะครับเราไปข้างหน้าต่อครับเดี๋ยวพี่แอ่งสวยนะครับแต่ว่ามันต้องเบี่ยงไปฝั่งนู้นนิดนึงครับต้นรอพ่อนี่ก่อนนะครับนี่เป็นเวิร์กพี่ต้นอยู่นี้ก่อนนะครับขอตีนี้ทีด้วยอุ้ยดูครับตรงนี้ช่องสวยเป็นร่องเป็นร่องลึกปลาอยู่ใต้โขดหินครับปลาอยู่ใต้โขดหินเลยตีตรงนั้นไปก่อนครับโอเคครับมีพงน้อยตามมาครับมาแล้วครับมาแล้วครับกระสูบเป็นฝูงนะครับสูบลอยจะเป็นฝูงนี่ก็กระสูบนะครับตีดแล้วย่องๆเลยผมขึ้นหินก่อนครับโอเคครับเรียบร้อยครับครับปลาพวงครับเรียบร้อยครับปลาพวงครับปลาพวงปลาพวงครับปลาพวงอันนี้นะครับปลาพวงสวยงามมากครับสวยงามมากครับเดี๋ยวทำการปลดโอเค
พ่อดีดตรงนี้แป๊บหนูจะใกล้พ่อมากระวังระยะนะครับเราหาที่กินข้าวไหนดีครับฮะอีกสักชั่วโมงกลับแล้วลูกเราสำรวจเส้นทางไง ใช้เวลากี่ชั่วโมงอะในการเดินมาที่นี่ 3 ชั่วโมงแล้วครับ ชั่วโมง อุ้ยเสร็จแล้วลูกปลาแล้วเนี่ยอุ้ยเป็นกระสูบครับ เป็นกระสูบ สูดน้ำไหลด้วย สูบน้ำไหลสูบน้ำไหลสูบน้ำไหลครับเป็ด2 ตัวเลยแล้วไปต้นตีได้เนี่ยมีตัวมาเห็นปะอุ้ยมีพวงด้วยอะต้นดีดไปแต่พ่อปลดปลาก่อนลูกเดี๋ยวปลดปลาก่อนใจเย็นครับ คุณกระสูบครับ ตัวเพียวดีนะ ตัวเพียวเลยครับ ต้นข้อมพ่อลูกหนูจะกระชากกันหรือเปล่าเดี๋ยวมันเด้งโดนหน้าตัวเองนะปอบฝูงว่าพวงข้างหน้าไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับมาเป็นฝูงนะครับไม่สนใจด้วยมาดูตรงนี้ก่อนโอ้โหเป็นน้ำตกด้วยครับต้องเป็นตะปูนะครับไม่ก็ดีเรียบร้อยครับโดนนี่ไปครับยายแมงมุมแฮกเสียหมดเลยโอเคครับต่อไปหาที่กินข้าวโอเคครับตามพ่อมานะนี่ก็ล่มดีเดี๋ยวหาที่มาเหมาะครับต้องกินมื้อเที่ยงแล้วครับนี่ก็ อีก9 นาทีเที่ยงครับแล้วหน้าน้ำนี่ก็น้ำถึงนี่เลยหลุมนี้มีตัวครับผมคงต้องไปข้างหน้าแล้วก็หย่อนมาครับมดแดงกัดนะครับ
ต้นรอพ่อข้างนอกแป๊บนะครับเดี๋ยวพ่อทดสอบหลุมนี้ก่อนขอซ้ำขอซ้ำครับขอซ้ำโดนหินแอคเอิร์กเสียนะครับแตกไปแล้วครับ A contact โอเคครับข้างหลังไม่มีไปข้างหน้าโอ้โหมันมีกระสูบใหญ่อยู่ตัวครับกระสูบหรือกระพวงเนี่ยซ่อนอยู่ในหลุมด้วยตามทีเดียวนะปลาที่นี่ตัวใช้ได้นะครับไม่เอาได้จริงๆครับตามทีเดียวครับโอเคครับครับอันนี้ก็ใช้เวลา3 ชั่วโมงต้นเดินขึ้นมาข้างบนลูกตอนลำธารมันลึกอันนี้ก็เป็นลำธารแคบลงครับก็น่าจะเป็นช่องเขาก็น่าจะไม่มีหลุมแล้วครับคงต้องหาที่รับประทานอาหารมื้อเที่ยงกันครับเดี๋ยวเดินย้อนลงไปดูอีกทีครับว่าจะได้ตัวไหมโอเคครับอันนี้ก็ถือมื้อเที่ยงก็พกพาสะดวกครับเสร็จแล้วเก็บทุกอย่างกลับลงไปที่พื้นราบนี่รอกินอยู่ครับหายนะอันนี้ครับผมเดี๋ยวพักเที่ยงเสร็จแล้วก็เดินย้อนไปครับข้างหน้าไม่มีอะไรครับข้างหน้าเป็นลำธารเล็กๆแล้วครับสู่เข้าไปในเขาช่องแคบๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันต่อไปโอเคแค่นี้พออ่ะเก็บไปกินน้ำบ้างยังอ่ะนักดนตรีอยู่ฝั่งนู้นตั้งเตาผิดไปหน่อยครับอันนี้โอเคพื้นราบแล้วได้กลิ่นขนเลยปิดฝาก่อนรอน้ำเดือดเอาพี่ต้นเปิดอันนี้ก่อนเราเอาถุงขยะมาถุงขยะอยู่ในกระเป๋าอะกระเป๋าดำอะถุงขยะดำอยู่ในกระเป๋านั่นแหละกระเป๋าใหญ่อะล้วงเข้าไปข้างในเลยโอเคครับวางกันไว้เก็บของกลับหมดโอเคครับมันจะเดือดแล้วครับโอ้ยเดือดแล้วครับถือไว้กันพี่ต้นปิดแก๊สเรียบร้อยพอดีเป๊ะนี่ใครฉีกเนี่ยโอ้โห
ใครฉีกครับเนี่ยไม่โปรเลยครับเอานี้ไปกันรอเท่าไหร่นะเขาบอกรอเท่าไหร่นะ 3 นาที 3 นาทีเหรอ3 นาทีหิวแย่เลย วันนี้รู้สึกไงบ้างครับมา ครั้งแรก ได้ปลาพวงไปกี่ตัว 1 ตัว 1 ตัวก็คุ้มแล้ว ต้องย่องหรือเปล่ามันค่อนข้างระแวงนั่นแหละตะปูนก็กินปลั๊กมันก็กินเดี๋ยวไงตอนขาลงไปก็ ขอให้ได้ตัว2 ตัวก็พอนะโอเคครับบรรยากาศรอบๆตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆหน้าน้ำกับน้ำท่วมตรงนี้นะครับ เป็นแก่งขึ้นไปนะครับ ข้างล่างก็จะใหญ่หน่อยก็ หลังจากนี้ก็จะมีเสียงเป็นคล้ายๆน้ำตกครับโอเคพี่ต้นลุยเอาสิ่งที่เอามานะกลับด้วยครับผมกลับลงไปอย่างพื้นราบมีอยู่น้อยนึงไม่มีอะไรทิ้งนะพี่ต้นใช่ไหมครับมากระเป๋าที่เปียกเมื่อกี้มาหนมนี่ด้วยนะหิวก็ไอ้นี่ไปเองเลยเปิดกินเองโอเคน้ำอยู่ในปอพ่อเอาน้ำใส่ขวดนะโอเคเรียบร้อยพร้อมออกเดินทางกลับหรือยังครับพร้อมไหมครับโอเคไปเลย